เอ๊ะถ้าเราได้ยินเสียงฝนแล้วนึกถึงสำนวนคำนี้เลยค่ะ It's raining cats and dogs ว้าวถ้าแปลตรงตัวก็ฝนตกเป็นหมาเป็นแมวใช่ไหมครับฟังดูเหมือนจะน่ารักแต่จริงๆหมายถึงฝนตกหนักมากใช่ค่ะเหมือนภาษาไทยเราว่าฝนตกไม่ลืมหูลืมตาหรือฝนตกเหมือนฟ้ารั่วประมาณนั้นเลยแต่ที่น่าสนใจกว่าคือไม่มีใครรู้แน่ชัดเลยนะครับว่าทำไมต้องหมากับแมวทำไมไม่ฝนตกเป็นม้ากับวัวหรือฝนตกเป็นไก่กับเป็ดไปเลยก็ได้จริงด้วยทำไมต้อง2ตัวนี้ตลอดเลยอ่ะสำนวน It's raining cats and dogs ใช้กันมาตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 17 แล้วครับหมายถึงฝนตกหนักมากๆแบบเทกระหน่ำไม่หยุดแล้วเจ้าของภาษาใช้กันอยู่ไหมคะนี่แหละประเด็นเดี๋ยวนี้ถือว่าเชยนิดๆแล้วครับคนอังกฤษรุ่นใหม่จะพูดว่า it's pouring it's bucketing down หรือ it's chucking it down มากกว่าส่วนอเมริกันก็พูดง่ายๆว่า it's really coming downโอ้โหฟังดูเท่กว่าเยอะแต่ถึงจะเชยสำนวนนี้ก็ยังเป็นไอคอนของภาษาอังกฤษอยู่นะเหมือนเพลงยุค 90 ที่ทุกคนยังร้องได้ถูกต้องครับมันเลยกลายเป็นสำนวนอมตะที่อยู่ในตำราเรียนทั่วโลกทั้งที่จริงๆแล้วต้นตอมันเต็มไปด้วยตำนานและทฤษฎีเพี้ยนมากมายงั้นเราย้อนเวลากลับไปดูยุคแรกสุดกันค่ะว่าสำนวนนี้เกิดขึ้นตอนไหนหลักฐานเก่าที่สุดย้อนไปได้ถึงปี 1651 ในงานของกวีชื่อ Henry Vaughan ที่เขียนว่า Dogs and cats rained in shower หมายถึงหลังคาที่แข็งแรงจนกันฝนได้แม้ฝนจะตกแรงขนาดหมาแมวเทลงมาก็ยังไม่พังต่อมาอีกปีหนึ่งนักเขียนบทละครชื่อ Richard Brome ก็ใช้คำว่า It shall rain dogs and polecats polecat คือสัตว์ในตระกูลพังพรนะคะใช่ครับจุดนี้สำคัญมากเพราะมันแปลว่าตั้งแต่แรกสำนวนนี้ไม่ได้พูดถึงสัตว์เลี้ยงน่ารักเลยแต่พูดถึงสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความวุ่นวายความดุร้ายและกลิ่นอันแรงกล้า ซึ่งอาจสื่อถึงพายุที่โหมกระหน่ำและเต็มไปด้วยความโกลาหลมากกว่าแล้วจอนาธานสวิฟต์ที่แต่ง Gulliver's Travels เกี่ยวอะไรด้วยคะหลายคนคิดว่าเขาเป็นคนคิดสำนวนนี้ขึ้นมาแต่จริงๆเขาแค่ทำให้มันดังครับยังไงคะB1710 เขาแต่งบทกวีชื่อ A Description of a City Shower บรรยายภาพลอนดอนตอนฝนตกหรือพูดให้เห็นภาพแบบภาษากวีในยุคนั้น Swift เขียนไว้ว่า Come tumbling down the flood ซึ่งไม่ใช่ภาพจริงของฝนตกเป็นหมาแมวแต่การเปรียบเทียบความวุ่นวายของเมืองในพายุครับโอ้ภาพชัดมากค่ะใช่ครับแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่า raining cats and dogs ในบทนี้เลยนะเขาเพียงบรรยายภาพความโกลาหลหลังฝนตกซึ่งต่อมาคนรุ่นหลังเข้าใจผิดไปว่าเป็นที่มาของสำนวนแล้วเขาใช้คำนี้จริงๆตอนไหนล่ะคะอีก 28 ปีต่อมาในปี 1738 Swift เขียนงานแนวเสียดสีชื่อ A Complete Collection of Genteel and Ingenious Conversation แล้วมีตัวละครพูดขึ้นมาว่า It will rain cats and dogs นั่นแหละครับจุดที่ทำให้สำนวนนี้ดังระเบิดจนติดหูไปทั่วเกาะอังกฤษสรุปคือ Swift ไม่ใช่คนเริ่มแต่เป็นอินฟลูเอนเซอร์รุ่นแรกพูดแบบนั้นก็ไม่ผิดครับแล้วตกลงที่มาจริงๆคืออะไรคะนักภาษาศาสตร์บอกตรงกันว่าเราไม่รู้แน่ชัดครับแต่มีทฤษฎีมากมายบางอันฟังดูน่าเชื่อบางอันก็เหมือนนิทานก่อนนอนงั้นเล่ามาเลยค่ะฉันอยากฟังทุกทฤษฎีทฤษฎีแรกบอกว่าคนยุคกลางมุงหลังคาด้วยหญ้าคาบอกว่าสุนัขแมวชอบขึ้นไปนอนบนหลังคาพอฝนตกแรงก็ตกลงมาฟังเหมือนจริงแต่หอสมุดรัฐสภาอเมริกันยืนยันว่าเป็นเท็จเพราะหลังคาหญ้าคาออกแบบให้กันน้ำได้และไม่มีเหตุผลที่สัตว์จะไปนอนตากฝนบนหลังคาแปลว่าตำนานนี้คือเฟกนิวส์ของศตวรรษที่ 17 เลยนะคะ อีกทฤษฎีบอกว่า dogs แทนลมเพราะเทพโอดินมีหมาป่าเป็นบริวารส่วน cats แทนฝนเพราะเชื่อว่าแม่มดใช้แมวดำขี่ไม้กวาดกลางพายุแต่ผู้เชี่ยวชาญจาก Oxford University Press ตรวจสอบแล้วบอกว่าข้อมูลเท็จทั้งหมดโอดินไม่ใช่เทพแห่งพายุและไม่ได้มีหมาป่าหรือแมวเป็นสัญลักษณ์เลยครับเอาเป็นว่าพายุก็พายุอย่าโยงถึงโอดินเลยเนอะ ส่วนอันนี้ฟังดูมีเขามากกว่า
เมืองอังกฤษสมัยก่อนสกปรกระบบระบายน้ำยังไม่ดีนักเวลาฝนตกหนักน้ำก็จะพัดเอาฝุ่นดินและเศษสิ่งของต่างๆไหลไปตามถนนบางคนเลยจินตนาการเปรียบเทียบว่าฝนตกวุ่นวายเหมือนทั้งเมืองเคลื่อนไหวไปพร้อมกันจนกลายเป็นสำนวนว่าฝนตกเป็นหมาเป็นแมวแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานว่ามีใครพูดประโยคนี้จริงๆใช่ไหมคะ ใช่ครับเป็นแค่ข้อสันนิษฐานทางสังคมวิทยาไม่ได้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเลยมีอีกแนวว่า cats and dogs มาจากคำกรีกว่า cata doxa แปลว่าตรงข้ามกับความเชื่อหรือเกินคาดประมาณว่าฝนตกหนักจนไม่น่าเชื่อแต่ก็ไม่มีหลักฐานว่าคนอังกฤษยุคนั้นจะพูดกรีกกันบ่อยขนาดนั้น ฟังดูโรแมนติกแต่ไม่น่าใช่แน่ๆครับบางก็ว่ามาจากคำว่าคาตาดูโพยภาษากรีกเก่าหมายถึงน้ำตกซึ่งเพี้ยนเสียงกลายมาเป็น cats and dogs อันนี้มีรากคำจริงแต่ไม่มีทางพิสูจน์ว่าเสียงจะเพี้ยนแบบนั้นได้เองค่ะทฤษฎีสุดท้ายคือทฤษฎีอุปลักษณ์แห่งความโกลาหลมองว่าสำนวนนี้ไม่ได้มาจากภาพของสัตว์เลยแต่เปรียบพายุฝนฟ้าคะนองกับเสียงและพลังของธรรมชาติที่ดังสนั่นและไม่เป็นระเบียบคล้ายกับความชุลมุนโอลหม่านที่คนสมัยนั้นเปรียบเปรยว่าเหมือนโลกทั้งใบกำลังปั่นป่วนฟังดูสมเหตุสมผลสุดเลยค่ะและยังสอดคล้องกับภาษาอื่นๆด้วยใช่ไหมคะใช่ครับหลายภาษาใช้สำนวนฝนแปลกๆเหมือนกันเช่นฝรั่งเศสว่าฝนตกเป็นเชือก il pleut de god ดัตช์ว่าฝนตกเป็นหญิงชรากรีกว่าฝนตกเป็นขาเก้าอี้และกวางตุ้งก็มีฝนตกเป็นอึหมา มันแปลกเหมือนกันหมดแต่ทุกภาษาก็พยายามสื่อว่าฝนตกหนักมากฟังมาทั้งหมดสรุปคือเราไม่รู้ที่มาแน่ชัดเลยใช่ไหมคะใช่ครับฉันทามติจากนักภาษาศาสตร์และหอสมุดรัฐสภาอเมริกาคือที่มาที่แท้ไม่ทราบแน่ชัดแต่สิ่งที่แน่นอนคือมันสะท้อนอารมณ์มนุษย์ที่อยากอธิบายธรรมชาติด้วยจินตนาการที่สนุกเหมือนเราจะพูดว่าฝนตกจนปลิวเป็นแนวตั้งทั้งที่จริงไม่มีฝนแนวตั้งแสดงว่าสำนวนนี้อาจจะดังได้เพราะมันไร้สาระแต่ฟังสนุกนั่นเอง ถูกต้องเลยครับความไร้สาระเชิงขบขันของมันนี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้สำนวนนี้อยู่ยงมาถึงทุกวันนี้สรุปสั้นๆก่อนจบคลิปนี้นะคะ Raining Cats and Dogs แปลว่าฝนตกหนักมากใช้มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 โจนาธานสวิตทำให้ดังไม่ได้เป็นคนคิดตำนานหลังคาหญ้าเทพนอสซากหมาแมวไม่จริงทฤษฎีที่น่าเชื่อสุดคืออุปลักษณ์ความโกลาหลแล้วทุกวันนี้แม้เจ้าของภาษาจะไม่ค่อยใช้แต่คนทั่วโลกยังจำสำนวนนี้ได้ดีและถ้าคราวหน้าใครพูดว่า it's raining cats and dogs คุณก็จะรู้ทันทีว่าฝนไม่ได้ตกเป็นหมาเป็นแมวจริงๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะกับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับจากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ